ตู้ไม่ได้ล็อกแล้วอะเปิดเลยนั่นไงแมวเขาขังแมวไว้อ่ะภารกิจต่อไปมิสทีนั้นเป็นคนที่ใจร้ายแบบไม่มีขอบเขตให้เรานั้นไปปลดปล่อยแมวที่เขาได้ล็อกเอาไว้ก็แปลได้ประมาณนี้นะถ้ารีบแปลผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะภาษาอังกฤษรีก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงสักเท่าไหร่อีกไงล่ะไอ้เจ้าเมียวแกยังไม่เงียบอีกใช่ไหมถ้าแกไม่เงียบอีกฉันจะขังแกไว้ในนั่นแหละตลอดไปให้เรานะไปหาแมวนะเขาบอกว่าให้เราไปหาแมวที่ถูกล็อกเอาไว้อะคือเขาน่าจะเป็นครูที่ใจร้ายนะจริงๆแล้วอะเขาล็อกแมวไว้ทำไมอะโอเครีเลือกเข้ามาในห้องนี้นะเพื่อที่จะมาหาอุปกรณ์ในห้องนี้เยอะอะคิดว่าจะเอาค้อนไปอะเขาบอกว่าตรงนี้เขาบอกว่าให้ไปปลดล็อกที่แมวโดนขังอะ unlock the choky อะให้ไปปลดล็อกที่แมวโดนขังเราจะเอาอะไรไปปลดล็อกนี่ดีลองเอาค้อนไว้ก่อนนะให้หาที่แมวนั้นโดนล็อกไว้โยนค้อนทิ้งเอาเก็บขึ้นมาสิยะคุณน่าจะไปดูทีวีไหมดูแกอินอะไรกับละครอยู่รีบขึ้นมาบนบ้านรู้ว่าห้องมันต้องอยู่บนบ้านเพราะเราจำห้องนั้นได้อะเราเคยไปแอบในห้องนั้นอะที่เราถามว่าห้องนั้นมันเป็นห้องอะไรโอ้ยดูแกวิ่งนี่แม่งก็น่ากลัวอยู่ห้องนี้นะนี่มันห้องน้ำนี่แกทำอะไรอยู่ไม่แน่ใจอะดูทีวีหรือเปล่านี่ห้องนี้ใช่เมื่อกี้แกอยู่ห้องนี้นะแมวมันขังในห้องนี้หรือเปล่ากุญแจสีแดงนี่ต้องมีอะไรแน่หยิบไว้ก่อนเลยไหมมันไปไขแต่แถวที่แกชิดเมื่อกี้ได้ไหมมันมีอะไรที่ต้องปลดล็อกอะเขาบอกว่าให้ไปปลดล็อกสถานที่ขังแมวไว้อะในกรงนี้หรือเปล่าไม่น่าจะใช่ลองไปหาอะไรข้างนอกดูไหมมันน่าจะเป็นกุญแจปลดล็อกอะไรสักอย่างตู้ไหมเพราะว่าตู้อันนั้นมีกุญแจสีเขียวอะเดินไปเรื่อยๆไปก่อนเนาะเสียงมันใกล้ๆแถวเนี้ยใกล้มากอะนั่นไงกุญแจสีแดงลองดูปลดล็อกดูเอ้าเราโยนกุญแจไปเปล่าอะไหนอะไม่มีอะกุญแจหายปะเนี่ยกินนี่ก่อนแล้วกันเจอ energy อะไรกินก่อนเพิ่มพลังครูเดินอยู่ตรงไหนเนี่ยเข้าไปในห้องได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้ยเดินอยู่ข้างล่างสบายเลยเข้าไปดูดิว่ากุญแจมันอยู่ข้างล่างอยู่ในนี้เปล่าเมื่อกี้เหมือนเราลืมกุญแจไปอะไหนอะเอ้าตู้ไม่ได้ล็อกแล้วอะเปิดเลยนั่นไงแมวเขาขังแมวไว้อะหยิบแมวแล้วให้วิ่งออกจากบ้านมิสทีโอ้ยนางวิ่งมาแล้วใครหยิบแมวของฉันไปนะจะหยิกก้อนให้ประเดี๋ยวนี้เลยแหละครูทำไมใจร้ายอย่างนี้อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ลิขอจบแค่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวไปต่อกันที่ EP 3 นะแล้วมาดูกันว่านักเรียนจะแกล้งอะไรครูอีกสรุปแล้วครูเป็นครูที่ใจร้ายนะนักเรียนถึงได้แกล้งเอารอบนี้นางได้ขังแมวไว้ด้วยแหละใจร้ายจริงๆ